สวัสดีครับทุกท่านผมอาจารย์เสนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel อาจารย์เสนะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก็ส่งผลกระทบนะไปทั่วโลกนะก็ย้อนกลับมาเมืองไทยเหมือนกันนะพอดีอันนี้เพื่อนส่งมานะครับก็เห็นข่าวนะว่าตั๋วโดยสารขึ้นราคานะครับ22 เมษายนนี้นะครับก็สะท้อนใจให้เห็นนะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันโลกนะครับที่ขยับตัวสูงขึ้นในขณะที่สภาพเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็ชะลอตัวลงนะครับมีการขยายตัวลดลงนะครับจากเดิมนะที่เคย 4% ตอนนี้เหลือประมาณสัก 3% นะครับหรือ 2% นะก็แล้วแต่นะอันนี้ก็เห็นนะครับว่าในวัน22 เมษายนที่ถึงนี้นะครับราคารถเมล์นะขอสมกนะครับก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นแล้วล่ะนะครับเป็นบาท50นะรถขาวไอครีมแดงนะครับส่วนรถไอสีส้มเนี่ยนะครับก็ปรับขึ้นเหมือนกันนะดูแล้วก็คร่าวๆก็ปรับขึ้น2 บาทนะตลอดเส้นทางนะครับวันนี้ก็เป็นตัวสะท้อนนะครับว่านี่ฮะถ้าเราคิดว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยไม่กระทบเราเนี่ยฮะสงครามการค้าจีนสหรัฐนะครับเรื่องของตลาดหุ้นนะครับของสหรัฐนะครับก็ส่งผลกระทบกับบ้านเราราคาน้ำมันโลกนะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมักจะปล่อยให้ไปตามกระแสโลกนะก็เพราะว่าเราจะไม่ควบคุมราคาน้ำมันนะก็ขึ้นลงเท่าไหร่ก็ไปตามนั้นเห็นไหมรถเมล์นะทุกประเภทเลยนะครับขึ้นราคากันบาท2 บาทนะประมาณนี้นะครับนะทั้งรถเก่ารถใหม่ขึ้นหมดนะก็โดยเฉลี่ยฮะก็คือบาท2 บาทนะก็เพื่อมาชดเชยนะครับราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าเกิดเงินเฟ้อในเงินฝืดนะเงินเฟ้อก็คือหมายถึงว่าเข้าของขึ้นราคาท่ามกลางเงินฝืดนะเงินฝืดก็คือเงินทองหายากนะเพราะว่าสภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกมันหดตัวซึ่งมันแปลกนะราคาของทั่วโลกเนี่ยคือมันแพงขึ้นแต่ขณะที่มันขายไม่ดีนะคือกลไกอุปสงค์อุปทานเนี่ยมันเพี้ยนนะมันแปลกๆเกิดอย่างนี้ก็ประชาชนก็อ่วมนะอันนี้ก็ต้องเรียกว่ายิ่งกว่ารัดเข็มขัดนะเพราะว่ายิ่งคนมีหนี้สินนะครับโอ้โหอาหารการกินนะครับพวกค่ารถค่าลาขึ้นนะยิ่งถ้ามีหนี้สินเนี่ยรายได้ก็ชะลอหดตัวด้วยนะจะมาจ่ายหนี้เนี่ยนะก็เงินก็หดแต่ว่าหนี้เนี่ยเท่าเดิมกับเพิ่มขึ้นตามดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นนะแต่รายได้หดแล้วค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับค่าโดยสารขึ้นอีกเดี๋ยวน้ำมันขึ้นเดี๋ยวอาหารไม่รู้จะขึ้นอีกหรือเปล่าแล้วลองมาดูนะฮะว่าห้างร้านต่างๆนะครับนี่ผมไปทำธุระนะครับแถวชันเมืองนะครับก็ไปถ่ายรูปมาอันนี้ก็เป็นห้างนะครับที่เปิดมาหลายปีแล้วนะครับก็ทยอยปิดตัวลงนะครับตั้งแต่เมื่อประมาณกลางปีที่แล้วล่ะนะผมก็เพิ่งจะมีโอกาสนะวันนี้ก็ไปถ่ายรูปมาให้ดูนะครับเป็นห้างเป็นพลาซ่านะครับนะแถบชานเมืองที่หนึ่งนะที่ถ่ายมาให้ดูเพื่อสะท้อนสภาวะเศรษฐกิจเมืองไทยนะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับนะผมเองเนี่ยอายุจะ50แล้วล่ะนะก็ไม่เคยเห็นเศรษฐกิจนะครับที่มันมีลักษณะที่มันฝืดมากนะครับแล้วก็เกิดเงินเฟ้อนะท่ามกลางฝืดๆอย่างเงี้ยนะครับนะซึ่งก็คือทำให้ประชาชนลำบากขึ้นนะทุกคนก็ต้องใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิตให้มากขึ้นนะครับนะก็อะไรที่ประหยัดได้นะก็ประหยัดอะไรที่จำเป็นต้องใช้ก็ต้องใช้นะครับที่ผมบอกนะหนี้สินเนี่ยสะสางได้เร็วนะครับได้มากนะให้เหลือน้อยที่สุดดีที่สุดนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้เราก็ตอบไม่ได้จะเป็นอีกนานไหมหรือจะเกิดการร่มครั้งใหญ่นะครับเป็น Great Depression นะครับที่ร้ายแรงกว่าปี 1929 จะตามมานะเพราะว่าอุ้มไม่ไหวไงครับนะเบลเอาไม่ไหวแล้วนะฟองสบู่แตกถ้าฟองสบู่แตกเศรษฐกิจโลกสุดมาถึงเมืองไทยแน่นอนนี่ขนาดยังเศรษฐกิจโลกก็เรียกว่าชะลอตัวเฉยๆนะครับมาถึงเมืองไทยยังอาการเป็นแบบนี้แล้วถ้าเกิดฟองสบู่แตกนะครับการเงินโลกสุดนะครับก็ต้องเตรียมรับมือนะในระยะที่2ระยะที่3ตามมานะครับ
ราะในสิ่งนี้นะผมสะท้อนให้เห็นว่าข้าวของขึ้นราคามาจากราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นในขณะที่เศรษฐกิจทั่วโลกชะลอตัวเพราะฉะนั้นใช้สติปัญญาให้มากนะครับในการดำรงชีวิตนะครับปกป้องตัวเองและครอบครัวนะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่ามีประโยชน์นะเราก็แบ่งปันนะไปให้คนที่ท่านรักห่วงใยนะครับได้ฟังได้คบคิดแล้วกันก็พยายามปกป้องตัวเองให้ดีที่สุดนะครับใช้สติปัญญาในการใช้จ่ายนะการไม่ใช้จ่ายเลยก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่าคนอื่นเขาก็จะไม่ได้นะครับมีเงินหมุนเวียนขณะที่ถ้าใช้จ่ายมากเกินไปก็เสร็จเหมือนกันนะครับเพราะว่าหนี้สินเนี่ยมีแต่เพิ่มตามดอกเบี้ยที่ทบขึ้นแต่รายได้จะหายากขึ้นภายใต้ภาวะเงินฝืดนะครับเพราะนั้นใช้สติปัญญาให้มากนะครับนะแล้วก็ถ้ามีปัญญาพอจะลดหนี้สินได้ให้รีบลดนะเพราะว่าพายุลูกใหม่กำลังจะเข้ามาอีกรอบเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบนะครับแต่ถ้าเข้ามานี่อาจจะหนักกว่า Great Depression ปี1929นะโอเคนะครับใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะสนใจก็สมัครกดติดตามนะครับต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะแล้วก็กดติดตามนะครับก็ขอให้ฟังโดยใช้วิจารณญาณนะครับวันนี้คิดว่าสมควรเวลาแล้วนะค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ